เรื่องย่อเพียงเธอ Only You The Series ทางช่อง 3 ตอนที่ 1 ไอราเซอร์ซินา นักเรียนชั้นม .4 ที่เพิ่งย้ายเข้ามาใหม่ ได้กลับมาพบกับตะวันรุ่นพี่ม .6 ที่เคยช่วยชีวิตเธอเอาไว้จากการถูกทำร้าย ความประทับใจในครั้งนั้น ไอราจึงทำทุกวิถีทางเพื่อให้ได้ใกล้ชิดกับพี่ตะวัน โดยมีเพื่อนซีอย่างเข้าตูคอยเป็นกำลังใจให้ ตอนที่ 2 8 ปีต่อมาไอรากลายเป็นไอดอลซุปตาระดับแถวหน้าของวงการแต่มีคนรักก็ย่อมมีคนเกลียดเธอจึงต้องมีบอดี้การ์ดดูแลความปลอดภัยโดยเจาะจงไปที่บอดี้การ์ดระดับคลาส S ตะวันจึงมาเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัวให้การกลับมาเจอกันครั้งนี้ตะวันต้องรับมือกับความน่ารักเอาแต่ใจของไอดอลและป้องกันการปองร้ายที่เข้ามาอย่างต่อเนื่องตอนที่ 3 ไอราพยายามกลับมาใกล้ชิดกับตะวันให้เหมือนสมัยเด็กและแอบสอบถามข้อมูลจากบรรดาลูกน้องของตะวันจนได้รู้ว่าตะวันเองก็ยังไม่มีแฟนการรุกหนักของไอราเหมือนจะทำให้ตะวันหวั่นไหวจนบรรดาลูกน้องเองก็ยังจับสังเกตได้ในขณะที่คนที่มาปองร้ายไอราก็เริ่มจะหนักข้อขึ้นเรื่อยๆตอนที่ 4 ความสัมพันธ์ของไอรากับตะวันเหมือนจะค่อยๆพัฒนาขึ้นแต่ก็ต้องหยุดลงเมื่อความใกล้ชิดความรู้สึกของตะวันที่มีต่อไอราทำให้หน้าที่บริการเกิดช่องว่างหลังจากเกิดเหตุการณ์ลอบทำร้ายไอราในห้องน้ำที่เกิดจากความตามใจไอราของตัวตะวันเองแม้ครั้งนี้ตะวันจะเข้าไปช่วยไว้ได้ทันแต่ก็ทำให้ไอราได้รับบาดเจ็บจนตะวันยากที่จะให้อภัยมันน่าจะถึงเวลาแล้วที่ต้องเลือกระหว่างหน้าที่และหัวใจอะไรกันแน่ที่สำคัญตอนที่ 5 ตะวันตัดสินใจเลือกทำหน้าที่บริการที่ดีของไอราเพื่อความปลอดภัยและไม่ให้เกิดเหตุผิดพลาดขึ้นอีกจากการรักษาระยะห่างกลับทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งคู่แย่ลงไอราเสียใจที่ตะวันเลือกที่จะถอยห่างโดยไม่สนใจความรู้สึกของเธอเลยจนกระทั่งการมาของพีทที่ดูเหมือนจะสนิทกับไอราเกินกว่าคำว่าพี่น้องร่วมค่ายเดียวกันตะวันเริ่มหงุดหงิดและไม่ชอบใจเวลาเห็นพีทกับไอราใกล้ชิดกันจนเกิดเหตุบางอย่างที่ทำให้เส้นความอดทนของตะวันขาดสะบั้นตอนที่ 6 หลังจากที่ไอราและตะวันได้เคลียร์ใจก็สวีทหวานจนน้ำตาลเรียกพี่ทำเอาเด็กแก๊งบอดี้การ์ดก็แฮปปี้ไปด้วยแต่เรื่องยังไม่จบง่ายๆเมื่อพีทยังคงวนเวียนใกล้ชิดกับไอราอยู่เมื่อความรักและความรู้สึกตรงกันตะวันจึงขอไอราคบเป็นแฟนและขอคุณลุงธนาพ่อของไอราคบอย่างเป็นทางการแต่มันอาจจะไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดตอนที่ 7 แม้หัวใจสองดวงของตะวันและไอราจะรักกันมากแค่ไหนแต่ความรักที่รอคอยมาตลอด 8 ปีกลับต้องหยุดลงเมื่อผู้ที่ได้ชื่อว่าพ่อไม่ต้องการให้ทั้งคู่คบกันมือที่สัญญาว่าจะจับให้แน่นกลับถูกดึงให้ห่างออกจากกันเรื่อยๆตะวันและไอราจะฝ่าฟันอุปสรรคครั้งนี้ไปได้อย่างไรตอนที่ 8 ตะวันและไอรายังคงแอบคบกันโดยที่ธนาพ่อของไอราไม่รู้และหวังว่าสักวันท่านจะเข้าใจความรักของทั้งคู่ด้านตะวันยอมเปิดใจแชร์เรื่องราวครอบครัวในอดีตความเจ็บปวดที่ไอราไม่เคยรู้ขณะที่ครอบครัวไอรากำลังตกอยู่ในอันตรายเมื่อพ่อธนาถูกลอบยิงที่ไซต์ก่อสร้างใครคือคนร้ายตัวจริงและความรักของตะวันและไอราจะไปต่อได้หรือไม่ตอนที่ 9 ไอราตัดสินใจแถลงข่าวหลังมีภาพตัวเองกับตะวันว่อนโซเชียลทำให้มีกระแสหลายมุมและข่าวไปตีฟูเป็นวงกว้างด้านพ่อธนาและพ่อทรงโกรธหลังจากดูไลฟ์ก็บุกมาหาแยกทั้งคู่พร้อมยื่นคำขาดให้ตะวันและไอราหยุดความสัมพันธ์เพราะไม่มีทางไปกันรอดจากปัญหาที่รุมเร้าทำให้ไอราและตะวันต้องตัดสินใจว่าความรักครั้งนี้จะไปต่อหรือต้องหยุดลงเพียงเท่านี้ตอนที่ 10 ใกล้ประมูลโครงการก่อสร้างครั้งใหญ่ธนาและทรงโกรธต่างหวังจะชนะการประมูลครั้งนี้แต่ก็มีเหตุการณ์บางอย่างเกิดขึ้นจนทำให้ธนาต้องถอนตัวออกจากการประมูลขณะที่ตะวันและไอราตัดสินใจจับมือต่อสู้เพื่อความรักแม้จะต้องทำให้ใครต้องเจ็บปวดตอนที่ 11 หลังตะวันช่วยไอราจากคนร้ายไว้ได้แต่ก็ได้รับบาดเจ็บธนาจึงใจอ่อนยอมให้ไอราดูแลตะวันจนกว่าอาการจะดีขึ้นในขณะที่แก๊งบอดี้การ์ดได้ข้อมูลที่น่าตกใจหลังรู้ว่าใครคือตัวการที่วางแผนข่มขู่และทำร้ายไอราและธนาตะวันจึงตัดสินใจที่จะทำอะไรบางอย่างเพื่อแก้แค้นให้ไอราตอนที่ 12
ตะวันรู้แล้วว่าใครคือคนที่วางแผนทำลายไอร่า ถึงไอร่าจะห้ามไม่ให้ตะวันจับปืนเข้าด้านมืดได้ แต่คนทำผิดก็ต้องได้รับการลงโทษ ขณะที่บริษัทของทรงกฎเริ่มระส่ำระสายทำให้ตะวันตัดสินใจเข้ามาช่วยงานที่บริษัท และยังคงเดินหน้าเชื่อมความสัมพันธ์ของพ่อแต่ดูทีท่าวัฒนาจะไม่ยอมยกโทษให้ทรงกฎง่ายๆ แม้จะรู้ว่าใครคือคนร้าย แต่ความปลอดภัยของไอร่าก็ยังคงสำคัญ คอนเสิร์ตใหญ่ที่กำลังใกล้เข้ามา ตะวันได้เพิ่มความคุ้มกันให้มากขึ้น แม้งานที่ออฟฟิศพ่อจะยุ่ง แต่ตะวันก็มาดูแลและมาให้กำลังใจไอร่าไม่ห่าง แต่ก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นอีกจนได้ ตอนที่ 13 กลายเป็นประเด็นร้อนในสังคม เมื่อไอดอลที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้อย่างไอร่าป่วยจนไม่สามารถทำการแสดงต่อไปได้ ต้องส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล โดยมีตะวันดูแลอยู่อย่างใกล้ชิดธนาเห็นถึงความดีและความจริงใจที่ตะวันมีต่อไอร่าและอยู่เคียงข้างลูกสาวมาตลอดทำให้ความสัมพันธ์ของทั้งสองดีขึ้นเรื่อยๆแต่พอทุกอย่างเหมือนจะเป็นไปได้ด้วยดีทางแพทย์ที่ดูแลน้องไอร่ามาบอกข่าวร้ายกับตะวันและธนาถึงโรคร้ายที่ไอร่าเป็นและอาจทำให้ชีวิตของไอร่าเปลี่ยนไปตลอดกาลหากได้รับการรักษาไม่ทันตอนที่ 14 ตอนจบไอร่ากลับมาพักรักษาตัวที่บ้านหลังจากปลูกถ่ายไตสำเร็จพร้อมหัวใจที่เจ็บปวดเมื่อตะวันหายตัวไปอีกครั้งก่อนจะรู้จากพ่อธนาว่าคนที่บริจาคไตคือตะวันทำให้ไอร่าฮึดสู้ดูแลตัวเองให้แข็งแรงเร็วที่สุดเพื่อตามหาคนรักของตัวเองให้เจอและกลับมายืนเคียงข้างกันอีกครั้งไอร่าได้กลับมาเป็นนักร้องได้ขึ้นเวทีคอนเสิร์ตได้ทำในสิ่งที่ตัวเองรักโดยมีตะวันที่จะเดินเคียงข้างและไม่ปล่อยมือจากกันไปไหนอีก